วัสดีครับเพื่อนๆที่ชอบตกปลาวันนี้ได้เวลาอีกแล้วกำลังเตรียมตัวเดินทางวันนี้ไม่รู้จะเวิร์กเปล่าฝนตกแต่เช้าเลยเดี๋ยวดูบรรยากาศฝนตก แต่ยังไงก็สู้ตกก็ตกโอเคครับจะเจอที่โบตอนนี้ถึงจุดหมายแล้วแต่ลงบนไหนเลยฝนตกตอนแรกว่าจะไปบ่อดินไปที่โน่นไม่มีหลังคามีแต่ร่มไม้เปียกแน่เลยไม่เอาร่มมาด้วยเปลี่ยนใจมาบ่มีหลังคาดีแต่ตอนนี้ฝนตกลงไม่ได้เลยบรรยากาศโอ้โหลงจากรถไม่ได้ฝนตกสงสัยจะไม่เวิร์กวันนี้แต่ก็จะลองดูโอเคครับเดี๋ยวเจอข้างในรอฝนหยุดก่อนโอเคครับวันนี้พร้อมแล้วอุปกรณ์พร้อมแล้ว2 คันวันนี้เตรียมตัวลุยโอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับ
ดูบนอ่างกุ้งแล้วก็เอาเบ็ดมา3 คัน2 คันหน้าดินอีกคันนี้ก็ตีกระปอมโอเคครับดูปลาที่ได้วันนี้